สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักนักเลงบอลทุกท่านนะครับอยู่กับช่องเบิร์ดชัยบอลสีนะครับนี่เห็นไหมสวยไหมทุกท่านดูโอเคโน่ต้นนี้ครับโอ้โหด่างสวยมากเลยด่างแดงด้วย วันนี้เรามาขายไม้เทพกันไหมลองมาเปิดขายไม้เทพกันดีกว่านะครับก็มีพี่ๆ FC นะครับก็มิ้นทักมาบ่นนะครับบอกว่าผมขายบอลสีน้อยเกินไปนะครับบางท่านเขาไม่ทันได้ซื้อก็หมดซะแล้วนะครับก็ผมก็ขออภัยด้วยนะครับขออภัยกราบแทบตักเลยนะครับเนาะกราบขอโทษนะครับท่านที่ไม่ทันนะครับสำหรับบอลสีของเบิร์ดชัยนะครับเนาะก็เบิร์ดชัยก็อยากจะมีบอลสีเยอะๆขายเหมือนกันนะครับอยากมีเยอะๆนะครับเนาะเพื่อที่จะได้แบ่งปันให้เพียงพอกับท่านที่อยากได้นะครับอยากมีเยอะๆอยากให้มีเต็มนี่เลยนะครับอยากทำเป็นสวนใหญ่ๆเหมือนที่เขาทำนะครับแต่คือเรามันทำไม่ได้นะครับเนาะในความเป็นจริงแล้วผมว่ามันทำไม่ได้อะครับถ้าผมจะยึดอาชีพทำบอลสีขายอย่างเดียวอะผมว่ามันไม่เวิร์กนะครับเนาะคืออย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับบอลสีก็ราคาลงเอาลงเอานะครับต้นแต่ต้นใหม่ก็ราคาก็ยังแพงอยู่ต้นเก่าก็ลงเอาลงเอาถ้าเราจะทำบอลสีขายอย่างเดียวนี่ผมว่าไม่เวิร์กนะครับน่าจะเป็นอาชีพเสริมหรือว่าเป็นอาชีพแบบที่เลี้ยงตัวไว้ตอนแก่ผมว่าน่าจะโอเคนะครับผมก็เลยทำบอลสีนะครับช่วงเวลาว่างๆนะครับถ้ามีผมก็เอามาแบ่งปันนะครับแค่นั้นแหละนะครับอยากให้ทุกท่านเข้าใจผมตรงนี้ด้วยนะครับขออภัยจริงๆนะครับขอโทษจริงๆท่านที่ไม่ได้นะครับเนาะไม่ได้บอลนะครับเอามาเรามาแบ่งบอลเทพกันนะครับวันนี้ก็ราคาอาจจะแรงหน่อยไม่รู้ว่าจะรับกันหรือเปล่านะครับ อ่ะเป็นบอลสีในราคารวมส่งเลยนะครับมาต้นแรกเอาเบาๆหน่อยหลวงตาเมืองนี่หลวงตาเมืองด่างสวยเลยทุกใบดูครับด่างทุกใบนะไม่มีหลุดด่างเลยนะครับเนี่ยเหมาะแก่การเอาไปทำแม่พันธุ์นะครับหลวงตาเมืองอยู่ที่390บาทนะครับก็ราคารวมส่งนะครับถ้าเก็บเงินปลายทางก็บวกเพิ่มอีก20บาทนี่ครับหลวงตาเมืองต้นแรกหลวงตาเมืองเลยสวยๆด่างทุกใบเอาไปทำไปตั้งเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับ390บาทครับหลวงตาเมืองหลวงตาเมืองต้นที่2นี่ก็ด่างสวยนี่มีขาวด้วยนะครับนี่ครับสวยครับต้นนี้อยู่ที่390บาทเหมือนกันนะครับหลวงตาเมืองราคายังดีอยู่นะทุกท่านช่วงเนี้ยดีหมายถึงแบบน่าเก็บนะคือน่าเก็บนะครับหลวงตาเมืองสวยโตมาสวยมากหลวงตาเมืองจริงๆครับโตมาสวยมากนี่ต่อไปครับผมจะขายในนามดารานพรัตน์นะครับเนี่ยแต่ทุกท่านเห็นไหมมันป้ายเขียวนะครับมันก็อาจจะเป็นเลกาซี่ก็ได้นะครับแต่ผมไม่การันตีนะผมไม่แน่ใจแต่ดูลักษณะแล้วมันเขียวเนาะทุกท่านเนาะมันเขียวนี่ครับเขียวเกือบทุกใบเลยต้นนี้อยู่ที่590บาทนะครับสำหรับดารานพรัตน์ต้นนี้นะครับก็อาจจะหนักไปทางเลกาซี่แหละแต่ถ้าดารานี่มันจะป้ายขาวนะแต่นี่มันป้ายเขียวนะครับเนาะ590บาทนะครับมีต้นเดียวนะครับเนี่ยผมก็อุตส่าห์หามานะครับมีต้นเดียวต่อไปเป็นโวคาโน่โวคาโน่ต้นนี้นี่ด่างสวยเลยโวคาโน่ด่างสวยเลยต้นนี้อยู่ที่690บาทนะครับทุกท่านโวคาโน่นะครับนี่โวคาโน่ด่างสวยๆเห็นไหมด่างอันใบนี้ก็ด่างนะครับด่างสวยมากโวคาโน่คือมันราคามันยังแรงเนาะโวคาโน่อะแต่มันสวยนะมันด่างสวยนี่ครับต่อไปโวคาโน่ต้นที่2ต้นนี้นี่คือสุดอะสุดมากดูครับทุกท่าน
โอ้โหต้นนี้อยู่ที่890บาทนะครับ890ด่างสวยมากเลยนี่ครับโวคาโน่ไปดูต้นโตๆกันไหมโวคาโน่อ่ะเนี่ยสวยนะครับนี่690อันนี้890ต้นนี้มันเราก็ขายแบบตามความสวยนะครับเนาะนี่ครับโวคาโน่ไปดูต้นโตๆกันเลี้ยงโตๆนะสวยนะทุกท่านโวคาโน่นี่เนี่ยเห็นไหมสวยมากนี่ครับนี่เป็นหลวงตาเมืองนะเห็นไหมสวยนะไม้ด่างแดงเนี่ยยังไงก็สวยนี่ครับนี่เป็นโวคาโน่เดี๋ยวผมปึ๊ดดูใบก่อนนี่ครับโวคาโน่สวยโตมาสวยสวยอ่ะคือเลี้ยงยังไงก็สวยนี่มี2ต้นนะครับโวคาโน่อ่ะมีแค่2ต้นนะทุกท่านเนี่ยสุดเลยเอาไปทำเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับเนี่ยสุดยอดสุดยอดนะเก็บไว้ก่อนท่านไหนที่ชอบไม้สวยๆแต่ราคาแรงหน่อยก็จัดนะครับเอาไปซับพูนผลนะครับซับพูนผลเป็นหน่อนะเนี่ยด่างดีด้วย490บาทนะครับซับพูนผล490ต้นที่1นะครับเนี่ยด่างสวยมากซับพูนผลต้นที่1 490ต้นใหญ่นะต่อไปซับพูนผลต้นที่2นี่ด่างสวยอันนี้ก็490เหมือนกันนะครับคือเป็นราคารวมส่งหมดแล้วล่ะท่านไหนสนใจก็ทักมาได้มีแค่นี้แหละเรามาแบ่งขายไม้เทพลองขยับไม้ราคาสูงๆบ้างนะครับเนาะเผื่อจะมีคนสนใจไปดูซับพูนผลต้นโตไหมเดี๋ยวเราไปดูซับพูนผลต้นโตกันนะครับนี่ครับทุกท่านซับพูนผลต้นโตนะครับดูเดี๋ยวยกออกมาก่อนอึ๊บโอ้โหนี่สวยมากนี่ครับเลี้ยงแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่ผมเพิ่งเปลี่ยนกระถางไปนะครับดูโอ้โหสวยเนี่ยน่าจัดซับพูนผลน่ะน่าจัดไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับต้องจัดแล้วนะครับซับพูนผลต้นโตๆเลยดูนะครับอันนั้นก็สวยนะนั่นน่ะด่างสวยดูใบนี้ด่างฮาร์ปเลยนะครับโอ้โหหน้านี่สวยมากนี่แหละครับบอนสีเนาะเดี๋ยวเอายกไปกระจายนุ่นนี่ครับเห็นไหมสวยๆเลยทุกท่านนี่ครับต้นเล็กแง่น่าจัดนะครับซับพูนผลเนาะเอาละครับวันนี้เบิร์ดชัยบอนสีก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบอนสีที่แบ่งปันวันนี้นะครับเนาะเป็นบอนแบบเทพๆเลยนะครับบอนสวยๆเลยวันนี้ก็ลากันไปก่อนสนใจบอนสีต้นไหนก็ทักแชททักไลน์มาตรงนี้นะครับรีบเลยนะครับบอนสวยๆมีน้อยนะครับบอนสวยๆมีน้อยเลี้ยงดีๆนะครับโตมาจะสวยแบบนี้เลยนะครับทุกท่านวันนี้เบิร์ดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับสวัสดีครับ